าษาพาทีป .6 หน่วยการเรียนรู้ที่6กลอนการจากบ้านไทยสรุปเนื้อหากล่าวถึงครอบครัวของเด็กชายไผ่งามที่มีด้วยกัน5คนคือพ่อแม่ย่าน้องหญิงและตัวของเขาบ้านของไผ่งามเป็นบ้านจัดสรรอยู่กลางเมืองพ่อของเขาให้เหตุผลว่าที่ต้องซื้อบ้านหลังนี้ก็เพื่อจะได้ไปทำงานและรับส่งไผ่งามกับน้องไปโรงเรียนได้สะดวกการได้อยู่บ้านเรือนไทยจึงเป็นเพียงความใฝ่ฝันของไผ่งามเท่านั้นแต่อยู่มาวันหนึ่งเมื่ออบต.เชิญพ่อกับแม่ของไผ่งามไปเป็นคณะกรรมการจัดงานวันครอบครัวสุขสันต์และเชิญคุณย่าเข้าร่วมพิธีรดน้ำผู้ใหญ่ในวันสงกรานต์โดยใช้สถานที่อุทยานบ้านไทยซึ่งอยู่ในชุมชนใกล้ๆบ้านของไผ่งามเป็นที่จัดงานเมื่อไปถึงบริเวณที่จัดงานพ่อแยกไปที่กลุ่มคณะกรรมการแม่ไปดูแลซุ้มต่างๆที่ตั้งชื่อไว้อย่างคล้องจองตามทิศทั้ง8ที่ซุ้มนั้นๆตั้งอยู่ได้แก่ทุ่งที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกก็ตั้งชื่อว่าวิถีบูรพาซุ้มที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ก็ตั้งชื่อว่าอุษาอาคเนย์นอกนั้นมีเหมันทักษิณทิศใต้เฉิดฉินหรดีทิศตะวันตกเฉียงใต้อัครณีประจิมทิศตะวันตกคิมหันพายัพทิศตะวันตกเฉียงเหนือแวววัปุดรทิศเหนือประภาสรอีสานทิศตะวันออกเฉียงเหนือขณะที่ไผ่งามและน้องหญิงพากันเดินไปส่งคุณย่าที่ประรำพิธีรดน้ำผู้ใหญ่พวกเขาก็เพลิดเพลินไปกับดอกไม้สวยงามหลากหลายสีสันที่ส่งกลิ่นหอมมาตามลมเช่นโม่แก้วปืนพิกุลแต่ก็มีดอกไม้บางชนิดที่อยู่ด้านหลังที่ไม่ได้กลิ่นหอมไผ่งามจึงเกิดความสงสัยและถามคุณย่าจึงอธิบายให้หลานฟังว่ากลิ่นของดอกไม้นั้นเราได้กลิ่นก็ต่อเมื่อตามลมเท่านั้นไม่มีกลิ่นหอมของดอกอะไรที่หอมทวนลมหรอกไผ่งามจึงถามคุณย่าว่าไม่มีกลิ่นอะไรที่หอมทวนลมได้บ้างเลยหรือคุณย่าจึงอธิบายให้ฟังว่าคนที่ประกอบคุณงามความดีมีศีลธรรมมีความเป็นกัลยาณมิตรมีจิตเอื้อเฟื้อช่วยเหลือและแบ่งปันคนผู้นั้นก็จะเป็นที่สรรเสริญของคนทั่วไปแม้เหล่าเทวดาก็จะแซ่ซองสรรเสริญเพราะถือว่าคนผู้นั้นมีกลิ่นหอมแห่งศีลกลิ่นหอมแห่งธรรมซึ่งมีความหอมเป็นอมตะไม่มีวันจางหายจะหอมได้ทั้งทวนลมและตามลมคุณย่ายังยกกาบยานี11 โบสถ์ขึ้นมาประกอบด้วยขณะนั้นมีเสียงประชาสัมพันธ์แจ้งกำหนดว่าพิธีรดน้ำผู้ใหญ่จะจัดในช่วงบ่ายต่อจากนั้นก็จะมีการประกวดนางสงกรานต์ขอให้ผู้เข้าประกวดไปรายงานตัวด้วยไผ่งามสงสัยว่านางสงกรานต์เกี่ยวข้องกับวันปีใหม่ของไทยอย่างไรจึงถามคุณย่าจึงชวนหลานทั้งสองไปนั่งที่โคนต้นทองหลางแล้วก็เล่าเรื่องนางสงกรานต์ให้ฟังว่าท้าวกบิลพรหมมีธิดา7 นางและธิดาทั้ง7 นางนี้จะผลัดเปลี่ยนกันเชิญเสียรของท้าวกบิลพรหมบิดาผู้ล่วงลับไปส่งน้ำประพรมเครื่องหอมด้วยความรักอาลัยและระลึกถึงในวันที่พระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ปีใหม่ดังนั้นนางสงกรานต์จึงเป็นสัญลักษณ์แห่งความงามดุจเทพธิดาผู้มีจิตใจงามเปี่ยมด้วยความกตัญญูกตเวทีผู้คนที่ซาบซึ้งกับการกระทำของนางสงกรานต์จึงนำมาปฏิบัติตามจนเกิดเป็นประเพณีสงกรานต์สืบมาพอดีพ่อมารับคุณย่าไปส่งที่ประรำพิธีน้องหญิงขอตามไปด้วยไผ่งามจึงขอนอนเล่นอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วไผ่งามก็ม้อยหลับไปและฝันว่าได้พบกับเด็กชายผมจุกตัวอ้วนป้อมคนหนึ่งโผล่มาทักทายและเรียกไผ่งามว่าที่พลายงามแล้วก็ชวนไผ่งามขึ้นไปบนบ้านเรือนไทยหลังใหญ่โตมโหฬารอลังการงานสร้างจริงๆซึ่งก็คือเรือนของขุนช้างไผ่งามได้ฟังใครคนหนึ่งขับสภาพอย่างไพเราะเป็นบทชมความงามของบ้านเรือนไทยว่ามีความสวยงามมีความร่มเย็นใครได้อยู่ก็จะมีแต่ความสุขสงบมีความเป็นเอกลักษณ์ของไทยก่อสร้างได้อย่างวิจิตรพิสดารแล้วไผ่งามก็ได้ยินเสียงตุ๊กแกร้องไผ่งามมองหาและเห็นมันเกาะอยู่ที่หัวเสาแล้วทำท่าจะกระโดดลงมาไผ่งามจึงตะโกนร้องอย่าแล้วก็ต้องตื่นขึ้นทันทีเมื่อมีผู้สาดน้ำเข้ามาเต็มหน้าโครมใหญ่ไม่ใช่ใครน้องหญิงน้องสาวของเขานั่นเองที่มาตามเขาไปเล่นสาดน้ำ